ก็พามาชมน้ำตกห้วยปูหลงนะครับบ้านปาจี้นะครับตรงนี้ก็น้ำกำลังสวยเลยนะครับน้ำกำลังใสน้ำบรรนักบรรน้อยกำลังพอดีเลยครับน้ำตกใกล้ๆอำเภอลีครับเข้ามาประมาณ7 กิโลครับว่างๆก็ลองแวะมาแอมกันได้นะครับ